ความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยพอมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่มีการพยายามสะสางมันถูกทิ้งเอาไว้หลายๆอย่างที่พอเกิดขึ้นพอมันไม่มีการรับผิดรับชอบกันแล้วก็ไม่มีใครชี้ออกไปให้ชัดๆว่าอะไรผิดอะไรถูกมันก็ยิ่งทำให้เกิดสถานการณ์ที่ผมคิดว่าจะทำอะไรก็ได้ทุกคนก็ทำมั่วๆกันไปหมดแล้วก็ไม่ต้องยึดหลักการอะไรเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวกติกาก็เปลี่ยนหรือว่าคนมีอำนาจอยู่ข้างเราคือทั้งหมดนี้รวมกันเนี่ยมันทำให้มันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอยากทำอะไรก็ได้ถ้าเกิดคุณเลือกถูกฝั่งบ้านเรามีวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดที่เขาเรียก culture of impunity คือมีคนบางกลุ่มที่รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่เคยต้องรับผิดชอบแล้ว5-6 ปีที่ผ่านมามันยิ่งไปเสริมวัฒนธรรมนี้ให้แข็งแกร่งขึ้นทุกคนรู้ว่าถ้ามีมาตรานี้คุ้มกันตัวเองแล้วทำได้ทุกอย่างแล้วก็ทำได้จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่อธิบายไม่ได้ในระบบกฎหมายคือเหมือนถ้าวันนี้เราจะสอนเราก็ต้องบอกเนี่ยระบบกติกาเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะทำได้ทุกอย่างเลยอะไรอย่างนี้แบบอ้าวอะไรวะจริงๆกฎหมายมันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์เขียนจะเขียนอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าเขียนอย่างนั้นจริงๆก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ก็ปกครองด้วยอำนาจล้วนๆแบบนั้นไปเลยดีกว่าใช่เราไปถามจีนว่าทำยังไงให้เป็นแบบจีนได้สมมติเขาตอบกลับมาว่าทำให้กองทัพเรากลายเป็นเหมือนกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนคืออยู่ใต้พรรคอยู่ใต้พลเรือนถามว่ากองทัพเรายอมไหมไม่ยอมเพราะฉะนั้นมันก็กองทัพเราก็จะคล้ายๆพวกซูดานอยากจะเป็นสิงคโปร์ก่อนคราวนี้เป็นไม่ได้ปุ๊บอยากจะเป็นแบบจีนแล้วดูท่าทางก็ไม่น่าจะเป็นไม่ได้นี่เราจะเป็นเหมือนซูดานแล้วนี่อาจารย์หรือว่าเราเป็นแบบซูดานมานานแล้วคือถ้าเทียบตอนนี้เนี่ยอย่างปี62เนี่ยคนที่ทำงานร่างรัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนเดิมกับตอนปี37-38ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นคนหนุ่มมีความคิดมีความกล้าหาญทางวิชาการจะเสนออะไรที่มัน breakthrough แต่เราไม่เห็นคนลักษณะแบบนั้นในปี62อาจจะเป็นได้ว่ารุ่นใหญ่กดเอาไว้จนรุ่นกลางๆมันไม่งอก